สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจากมารินีชาแนลนะคะวันนี้นุ้ยจะมารีวิวน้ำหอมของไบริโดตัวต่อไปค่ะเป็นกลิ่นที่ขายดีมากๆนะคะ Mojave Ghost ค่ะและจะเปรียบเทียบกับหนึ่งในเบสเซลเลอร์ของโจมาโลนนั่นก็คือ Wood Sage and Sea Salt นะคะแล้วมาดูกันว่านุ้ยชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันค่ะกลิ่น Mojave Ghost นะคะออกมาเมื่อปี 14 ค่ะเป็นหนึ่งในกลิ่นที่แบบโด่งดังมากๆของเขานะคะแล้วก็เป็นสไตล์ของบ้านนี้เลยค่ะคือมินิมอลลิสต์ดูแบบชิคเก๋ๆเบาๆบางๆนะคะกลิ่นขึ้นมานี้แบบมะนาวแบบมะนาวมากอะมะนาวน่ารักเลยทีเดียวนะคะท็อปโน้ตของเขามีซาโดเดลล่านะคะแล้วก็แอมเบรดเป็นมัสนะคะมัสพืชเนาะมิดเดิลโน้ตจะมีแมกโนเลียไวโอเลตแล้วก็แซนเดลวูดค่ะเบสจะมีแอมเบอร์กรีนะคะแล้วก็สีดานะคะสโปดิล่านะคะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเขาบอกว่าถ้าสดเนี่ยกลิ่นจะออกแนวมิ้นท์กรีนวูดดี้ค่ะแต่ถ้าแบบแห้งจะออกแนวกลิ่นซิตรัสนะคะนี่ก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นแบบแห้งหรือแบบสดแต่ว่ากลิ่นที่ได้กลิ่นขึ้นมาเนี่ยกลิ่นเหมือนมะนาวในฮอนนะคะประมาณนั้นจะมีความอมเย็นหน่อยๆมะนาวเหลืองที่ออกแนวหวานมากกว่ามะนาวเหลืองทั่วไปหน่อยนึงนะคะแต่ว่าเป็นกลิ่นที่เบาบางนะไม่ใช่หวานนะคะนี่พยายามเปรียบเทียบให้ฟังแล้วก็ชิลสะอาดมากแล้วมีความเป็นฟลอรัลเบาๆเหมือนดอกไม้สีม่วงใสๆในทำนองพาโคไพริโนไลล่าค่ะคือใสเบอร์นั้นอยู่หน่อยนึงมีกลิ่นไม้นิดนึงนะคะคืออย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะให้ความรู้สึกสะอาดสบายด้านนี้นุ้ยจะฉีด Wood Sage and Sea Salt นะคะเปิดมายังไม่ได้เหมือนกันเลยทีเดียวแต่ว่าให้อารมณ์เดียวกันเลยค่ะคืออารมณ์ชิลครั้งแรกที่นุ้ยลอง Mojave Ghost เนี่ยนุ้ยรู้สึกคุ้นเคยมากอะว่าเอ๊ะกลิ่นมันเหมือนอะไรคือนึกอยู่ตั้งนานจนในที่สุดนุ้ยก็มันออกในทำนอง Wood Sage and Sea Salt ออกทำนองตัวนี้ด้วยค่ะ Pacific Rock Moss ซึ่งนุ้ยมีทำคลิปเอาไว้นะคะเปรียบเทียบ Pacific Rock Moss กับ Wood Sage and Sea Salt อยู่ตรงนี้เดี๋ยวคลิปนี้นุ้ยจะพูดแต่ Wood Sage and Sea Salt นะ Wood Sage and Sea Salt เปิดมาเขาจะมีความเปรี้ยวๆหน่อยนึงนวลครีมมี่ฟลอรัลละมุนมากกว่าไม่ใช่ว่าอันนี้ชาร์ปนะอันนี้ไม่ได้ชาร์ปแต่ว่าอันนี้มันจะดูนวลละมุนมากกว่านุ้ยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าแอมเบรดในนี้มันแบบเยอะกว่าหรือเปล่าเพราะอันนี้จริงๆถ้าเกิดไม่ดมเทียบกันเนี่ยนุ้ยก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นแอมเบรดนวลคุ้นๆ Wood Sage and Sea Salt เขาจะมีความเป็นฟลอรัลที่ออกแนวดอกไม้สีขาวพาวเดอรี่ครีมมี่มากกว่า Mojave Ghost เยอะเลยค่ะแล้วเขาจะมีความอมเปรี้ยวนิดๆเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอมเปรี้ยวมะนาวค่ะด้านนี้จะรู้สึกทันทีว่าเป็นอมเปรี้ยวมะนาวและกลิ่นเนี่ยจะใสกว่าไบริโดนะคะมีขายที่ Atelier des Prestige ค่ะเพื่อนๆสามารถไปลองได้นะจ๊ะ50 ml 5,699 บาทและ100 ml 8,499 บาทค่ะเขาเป็น EDP คือถ้าเทียบกับ Wood Sage and Sea Salt เนี่ยเขาเป็นตัว EDT นะคะนี่ผ่านประมาณ15 นาทีนะคะกลิ่นเขาจะมีความเป็นซิตรัสน้อยลงไม่ได้เลมอนชัดเจนเท่าช่วงแรกค่ะมันจะเหมือนมีความเขียวความเป็นไม้ผสมอยู่ด้วยแต่ว่ากลิ่นจะออกแนวใสสะอาดมากๆนะคะตอนนี้อาจจะมีความละมุนเพิ่มขึ้นเพราะว่าความเปรี้ยวในช่วงแรกยิ่งลดลงเป็นกลิ่นที่ไม่ได้หวานมากนะคะสบายๆคือถ้าเทียบกับ Wood Sage and Sea Salt ซึ่งจริงเป็นกลิ่นที่ไม่ได้หวานเลยนะ Mojave Ghost คือหวานน้อยกว่าค่ะ Wood Sage and Sea Salt ก็คือจะมีความครีมมี่วูดดี้มากกว่ากลิ่นในช่วงแรกเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกันทีเดียวแบบที่นุ้ยบอกแต่ว่าออกในโทนเดียวกันคือโทนชิลคือเป็นกลิ่นที่เวลานุ้ยดมแล้วนุ้ยนึกถึงสีฟ้านุ้ยก็เลยใส่สีฟ้าอ่อนวันนี้นะคะต้องเป็นสีฟ้าอ่อนด้วยนะรู้สึกมันชิลสบายยิ่งเวลาผ่านไป1 ชั่วโมงอะไรเงี้ยWood Sageก็ยังมีความครีมมี่มัสกี้แอมเบรดมีความพาวเดอรี่อะค่ะมากกว่า Mojave Ghost เนี่ยจะรู้สึกใสสะอาดมากกว่าแล้วมีความเป็นซิตรัสเบาๆตลอดเวลาวูดดี้เพิ่มขึ้นในช่วงหลังบางทีอย่างวันนี้อากาศค่อนข้างอุ่นนิดนึงนะคะในบ้านนุ้ยเนี่ยน่าจะ20 กว่าองศาเพราะไม่มีแอร์นะคะก็จะรู้สึกเค็มๆนิดนึงอาจจะมาจากแอมเบอร์กรีแต่วันไหนที่อากาศเย็นเนี่ยนุ้ยจะไม่ได้กลิ่นนั้นนะคะโดยเฉพาะถ้าสเปรย์บนเสื้อผ้าก็จะไม่ได้กลิ่นแล้วความเป็นซิตรัสเนี่ยจะชัดเจนแล้วก็ใสแต่กลิ่นเนี่ยคือใสสะอาดอยู่ตลอดเวลาเป็นกลิ่นที่เบาบางมากมีน้องบางคนบอกว่า
เขาจะได้กลิ่นเนี้ยโชยขึ้นมาอยู่เรื่อยๆซึ่งนุ้ยลองมาหลายวันแล้วลองสเปรย์บนเสื้อผ้าบนผิวบ้างก็ไม่ได้กลิ่นอะไรโชยขึ้นมานะคะช่วงแรกอาจจะมีนิดหน่อยแต่น้อยมากถ้าเทียบกับวูเซจแล้ววูเซจอะประมาณ 1-2 ชั่วโมงแรกกลิ่นชัดเจนกว่า Mojave Ghost นะคะแต่พอผ่านไปสัก2 ชั่วโมงเนี่ยกลิ่น Mojave Ghost ยังอยู่บนผิวนุ้ยได้ชัดเจนกว่าวูเซจค่ะแต่ถ้าสเปรย์บนเสื้อผ้าเนี่ยวูเซจกับชัดกว่าอันนี้ก็แล้วแต่นะวูเซจเนี่ยถ้านุ้ยสเปรย์บนเสื้อผ้าติดอยู่ได้8 ชั่วโมงเลยนะคะ Mojave Ghost ก็เหมือนกันแต่ว่าอย่าง Mojave Ghost อะถ้าไม่สเปรย์บนเสื้อผ้าแค่บนผิวเนี่ยอยู่ได้ไม่นานมากค่ะประมาณ 5-6 ชั่วโมงให้ max เลยนะคะก็นึกว่าเป็นกลิ่นที่เหมาะกับหน้าร้อนมากๆคือต้องฉีดหน้าร้อนนึกว่าหน้าหนาวหมายถึงหน้าหนาวของวอชิงตันเนี่ยไม่น่าจะได้กลิ่นอะไรอะค่ะเพราะว่าค่อนข้างเบาแล้วรู้สึกว่าเบากว่า Woodsage and Sea Salt อีกเพื่อนคนไหนเคยลอง Mojave Ghost กับ Woodsage and Sea Salt บ้างแล้วค่ะแล้วรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นในโทนเดียวกันไหมนึกคงไม่บอกว่ามันเป็นกลิ่นเหมือนกันนะแต่รู้สึกว่ามันมีขวดใดขวดหนึ่งก็พอแล้วสำหรับเพื่อนรู้สึกยังไงคะถ้าเรากำลังมองหากลิ่นที่เซฟสามารถใช้ไปออฟฟิศหรือว่าไปเที่ยวชิลๆอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะเป็นกลิ่นที่ไม่น่ามีใครเกลียดนะนึกว่าก็เป็นกลิ่นที่เซฟเลยค่ะแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบกลิ่นกลิ่นสะอาดแบบนี้ในแนวไหนถ้าต้องการความซิตรัสที่มีความใสแบบใสสุดๆเลยนะนี่ก็แนะนำลองกลิ่น Mojave Ghost อะค่ะแต่ถ้าชอบความ powdery นิดนึงสะอาดมีความมี floral นิดนึงแล้วตอนหลังอาจจะไม้เพิ่มขึ้นนะคะก็ไปลอง Woodsage and Sea Salt ได้นะคะจริงๆก็เป็นกลิ่นที่มีขวดใดขวดหนึ่งก็พอนะสำหรับนุ้ยเนื่องจากว่า Mojave Ghost คือหอมแต่ด้วยราคานุ้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาโดดเด่นขนาดที่นุ้ยจะต้องมี Woodsage and Sea Salt แล้วก็มี Mojave Ghost ค่ะแต่อยู่กับว่าเราอินกับกลิ่นทำนองนี้แค่ไหนอย่างนุ้ยเนี่ยนุ้ยเป็นคนชอบกลิ่นซิตรัสนุ้ยก็มีความรู้สึกว่าต้องมีซิตรัสหลายๆโทนอะไรประมาณนี้นะแต่สำหรับ2 อันนี้รู้สึกว่าอันใดอันหนึ่งก็พอแล้วก็สำหรับบ้านไบโดนุ้ยก็รู้สึกเก็บเงินไปซื้อกลิ่นอื่นที่แบบมันสร้างความโดดเด่นมากกว่านี้ดีกว่าหรือว่าแบบแตกต่างกับสิ่งที่นุ้ยมีอะไรประมาณนี้ค่ะและถ้าให้เลือกระหว่าง Mojave Ghost กับ Woodsage and Sea Salt นะคะตัวนุ้ยคิดว่านุ้ยจะเลือก Woodsage and Sea Salt ปกตินุ้ยเป็นคนชอบกลิ่นใสๆนะสะอาดแต่ว่า Woodsage อะมันให้ความรู้สึกตื่นเต้นเซอร์ไพรส์กับนุ้ยมากกว่าค่ะอาจจะเป็นเพราะว่านุ้ยลองกลิ่นนี้มาก่อนกลิ่น Mojave Ghost ก็ได้นะไม่แน่ใจแต่ว่าจนบัดเนี้ยนุ้ยลองมาเป็นอาทิตย์แล้วอะค่ะนุ้ยก็ยังรู้สึกว่านุ้ยชอบ Woodsage มากกว่าด้วยความสมูทละมุนนุ้ยก็แบบprefer ตัวนี้มากกว่าค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบตัวไหนมากกว่ากันลองคอมเมนต์กันมานะคะทั้ง2กลิ่นมีกลิ่นที่แบบให้ความรู้สึกเด็กชิลไปทะเลหรือว่าในวันร้อนๆเนี่ยนึกว่าสบายมากๆหรือว่าฉีดไปออฟฟิศเซนเนี่ยก็ปลอดภัยสุดๆเลยค่ะแล้วก็เป็นกลิ่นยูนิเซ็กซ์ทั้งคู่นะคะใช้ได้ตั้งแต่วัยทีนเลยค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย